อายุน้อยน้ำตาล200ทำไมถึงเป็นเบาหวานอายุน้อยนะคะคนไข้คนนี้เคยมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ได้ฉีดสเตียรอยด์ซึ่งหมอคิดว่าอันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เป็นเบาหวานเลยคิดว่ามีประโยชน์จะเอาเรื่องของสเตียรอยด์กับเบาหวานนะคะมาเล่าในคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีกับเพจเบาเบาหวานนะคะวันนี้จะเอาเรื่องเคสน่าสนใจมาเล่าให้ฟังเป็นเคสที่เพิ่งเจอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะเป็นฝรั่งต่างชาตินะคะมาปรึกษาด้วยเรื่องน้ำตาลสูงอายุ31ใช่ไหมอายุน้อยเนาะแล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยนะคะแล้วภรรยาสังเกตว่าเวลาปัสสาวะมีมดตอมตลอดเลยไล่มาหาหมอเบาหวานนะคะแล้วก็ตรวจเจอจริงๆคือน้ำตาลอดอาหารเนี่ย200คนปกตินะคะเวลาอดอาหารมาทั้งคืนนะคะน้ำตาลเช้าเนี่ยตอนที่ตรวจไม่ควรจะเกิน99นะคะถ้าเป็นน้ำตาลสะสมนะคะซึ่งเป็นน้ำตาลที่สะสมอยู่กับเกาะกับเม็ดเลือดแดงนะคะถ้าเป็นน้ำตาลสะสมเฉลี่ยพวกนี้ตัวเลขค่าคนปกติคือน้อยกว่า 5.6 ถ้ามากกว่า 6.5 นี่คือเริ่มเป็นเบาหวานต้องให้ยาแล้วแต่ของคนไข้คนนี้นะคะเกือบ10ซึ่งสูงมากนะคะซึ่งก็แปลกใจเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่เลยเนาะก็ดูโง่เฮงนะคะมีแบบแก้มบวมๆนิดนึงนะคะผิวแดงๆนะใครที่มีลักษณะแบบนี้ต้องระวังนะว่าเป็นแบบคนนี้หรือเปล่าคือคนนี้หมอก็พยายามจะหาประวัติว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าทำไมถึงเป็นเบาหวานอายุน้อยนะคะซึ่งมันก็ต้องหาไปตามขั้นตอนเนาะอย่างเช่นมีกรรมพันธุ์ไหมเป็นเบาหวานชนิดที่1หรือเปล่ามีใช้ยาอะไรหรือเปล่าหมอก็เลยซักกลับไปเจอว่าคนไข้คนนี้เคยมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ได้ฉีดสเตียรอยด์หมอก็เลยถามคนไข้ว่าทำไมคุณฉีดสเตียรอยด์แต่ว่าคุณก็หายไปเลยนะเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเขาเป็นผื่นผิวหนังเป็นผื่นภูมิแพ้แบบแพ้เยอะมากแพ้ตลอดเวลาคันจนแบบทำงานทำการไม่ได้จนแบบต้องมาฉีดยาสเตียรอยด์ที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็คุณหมอก็เลยให้ยาไปกินต่อนะคะเป็นยาเม็ดสเตียรอยด์ซึ่งให้ไปแค่3 วัน5 วันแล้วนัดมาเจอคุณหมอผิวหนังแต่ว่าไม่รู้ยังไงคืออาจจะไปเจอที่อื่นหรือว่าไม่ได้เจอหรือยังไงก็ไม่รู้คือสรุปคนไข้ไปซื้อยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์ทานเองแล้วก็ทานต่อยาวๆเวลาเป็นเยอะเป็นน้อยก็ปรับยาเองบางทีก็หยุดยาแล้วพอกำเริบก็มาฉีดสเตียรอยด์บ้างเป็นบางครั้งซึ่งหมอคิดว่าอันเนี้ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้คนไข้เคสเนี้ยเป็นเบาหวานเลยคิดว่ามีประโยชน์ที่จะเอาเรื่องของสเตียรอยด์กับเบาหวานนะคะมาเล่าในคลิปนี้ค่ะยากลุ่มสเตียรอยด์นะคะทำให้เกิดเบาหวานได้ยังไงนะคะมีผลต่อหลายๆส่วนเลยนะคะตั้งแต่ตับนะคะเขาทำให้ตับเนี่ยผลิตน้ำตาลนะคะเข้าเลือดมากขึ้นนะคะทำให้น้ำตาลของคุณเนี่ยในเลือดสูงขึ้นนะคะอันที่2คือตัวสเตียรอยด์เองนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินซึ่งอินซูลินจะไปสั่งให้กล้ามเนื้อต่างๆนะคะนำน้ำตาลในเลือดไปใช้แต่ปรากฏการมีสเตียรอยด์นะคะทำให้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยเขาดึงน้ำตาลไปใช้ได้น้อยลงทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณก็สูงอยู่อย่างนั้นแหละนอกจากนี้นะคะตัวสเตียรอยด์เองก็จะไปทำให้ตัวตับอ่อนนี่แหละซึ่งเป็นต้นในการผลิตฮอร์โมนอินซูลินเลยในการควบคุมน้ำตาลในร่างกายนะคะก็ไปทำให้ตับอ่อนเขาทำงานได้น้อยลงผลิตอินซูลินได้น้อยลงนะคะก็เป็นผลทำให้เกิดเบาหวานนะคะในคนไข้ที่ใช้สเตียรอยด์นะคะโดยเฉพาะคนที่ใช้ปริมาณเยอะๆแล้วก็เป็นระยะเวลานานๆค่ะนอกจากนี้นะคะนอกจากสเตียรอยด์จะทำให้เกิดเบาหวานแล้วนะคะการใช้สเตียรอยด์ระยะยาวนะคะก็จะต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อนะคะเพราะว่านอกจากกดภูมิที่ไม่ดีพวกภูมิที่ทำให้เกิดภูมิแพ้โรคไขข้อต่างๆนะคะก็จะกดภูมิที่ดีด้วยทำให้ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อระวังเรื่องของต่อมหมวกไตไม่ทำงานนะคะเนื่องจากภาวะสเตียรอยด์ในร่างกายเยอะจนเกินไปนะคะรวมถึงเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะแล้วก็หลายๆเคสเนี่ยทานนานจนกระทั่งเป็นต้อกระจกเร็วกว่าวัยที่เป็นปกติค่ะถามว่าสเตียรอยด์มีโทษมากมายเหล่านี้นะคะแต่ว่ามีประโยชน์ไหมมีค่ะยังยืนยันว่าในการแพทย์ปัจจุบันก็ยังใช้สเตียรอยด์ในหลายๆโรคนะคะที่จำเป็นรวมถึงโรคที่เกี่ยวกับพวกภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะเช่นผื่นแพ้ผิวหนังเรื้อนกวางโรคภูมิแพ้โรคไขข้อต่างๆนะคะไขข้อรูมาตอยด์โรค SLE ต่างๆนะคะซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันรวมถึงโรคมะเร็งนะคะโดยเฉพาะมะเร็งเลือดนะคะพวกมะเร็งต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะคะและอีกอันนึงที่หมอเจอเลยก็คือเป็นคนไข้ที่ไปหาพวกอายุวัฒนะนะคะแล้วก็ทานยาเพื่อที่จะรักษาภาวะต่อมหมวกไตล้าอันเนี้ยเขาให้สเตียรอยด์คุณนะอันเนี้ยคุณต้องระวังนะ
อีกอันที่เจอเลยก็คือเป็นคนไข้ออกกำลังกายนะคะเราต้องการจะเล่นกล้ามแล้วพยายามจะฉีดฮอร์โมนเพศชายนะคะเทสโทสเตอโรนให้มากกว่าปกติซึ่งมีข้อเสียเยอะมากนะคะรวมถึงการที่ฉีดฮอร์โมนเพศชายที่เป็นเทสโทสเตอโรนเนี่ยเขาเป็นสเตียรอยด์นะคะก็จะมีฤทธิ์ในการเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะเมื่อฉีดปริมาณมากกว่าปกติทำให้เกิดภาวะการเร่งเป็นเบาหวานได้มากขึ้นด้วยนะคะหมอขออนุญาตจะให้ชื่อนะคะยาสเตียรอยด์ต่างๆนะคะเพราะหลายๆท่านนะคะก็คิดว่าตัวเองไม่ได้ทานสเตียรอยด์จริงๆสเตียรอยด์เป็นชื่อกลุ่มยาตัวยาแต่ละตัวนะคะในกลุ่มสเตียรอยด์มีมากมายเลยนะคะหมอขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะตัวที่เจอบ่อยๆนะคะเช่นเพรดนิซิโลนไฮโดรคอร์ติโซนค่ะเด็กซาเมทาโซนเมทิลเพนิซิโลนค่ะก็ใครที่ทานยากลุ่มนี้อยู่นะคะก็ต้องพึงระวังนะคะแล้วก็คุยกับคุณหมอที่ดูแลค่ะซึ่งในหลายโรคก็ยังจำเป็นต้องใช้นะคะแต่ตอนนี้มันก็มีวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ค่อนข้างเยอะนะคะในหลายๆโรคก็มียาที่ออกมาทดแทนนะคะเป็นยาพวกปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งเป็นยาที่ราคาแพงมากนะคะแต่ว่าได้ผลดีแล้วก็สามารถลดการใช้สเตียรอยด์แล้วก็ลดผลเสียของสเตียรอยด์ได้เพราะฉะนั้นลองคุยกับคุณหมอที่ดูแลดูนะคะอย่างเช่นพวกโรคเรื้อนกวางโรคSLE นะคะหรือว่าโรคต่างๆที่เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเนี่ยก็สามารถหลีกเลี่ยงไปใช้ยาตัวอื่นได้นะคะลองคุยข้อจำกัดด้านการเงินหรือว่าด้านการรักษานะคะว่าสามารถใช้ในเคสของคุณได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าคุณจำเป็นต้องกินสเตียรอยด์นะคะก็จะต้องดูแลตัวเองนะคะโดยที่คอยติดตามอาการเหล่านี้ค่ะการที่ใช้สเตียรอยด์ในระยะยาวนะคะยาวในที่นี้คือประมาณมากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะแต่ว่าน้อยกว่านี้บางคนก็เริ่มมีอาการแล้วนะคะถ้ามีความเสี่ยงถ้ามากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะจะต้องคอยติดตามนะคะเรื่องของน้ำตาลนะคะคนที่ทานสเตียรอยด์พวกนี้อยู่นะคะแนะนำว่าถ้าจะเจาะน้ำตาลให้เจาะเป็นหลังการทานอาหารนะเวลาเราไปเช็คนะคะเขาจะให้ลองงดอาหารไปใช่ไหมแล้วก็เจาะตอนงดอาหารแต่หมอแนะนำว่าในคนไข้ที่เป็นทานสเตียรอยด์อยู่นะคะให้เจาะหลังการทานอาหาร 1-2 ชั่วโมงส่วนใหญ่คนไข้ที่ทานสเตียรอยด์เนี่ยน้ำตาลจะสูงเป็นช่วงหลังอาหารนะคะค่อนข้างเยอะรวมถึงระวังเรื่องการทานอาหารที่สุกๆดิบๆนะคะทำให้ติดเชื้อง่ายต้องระวังการติดเชื้อให้ดีเลยในคนที่ทานสเตียรอยด์นะคะเพราะว่าภูมิเนี่ยก็จะถูกกดด้วยทั้งภูมิที่ไม่ดีที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้อาการปวดข้อนะคะแต่ก็จะไปกดภูมิที่ดีด้วยทำให้คุณต่อสู้กับเชื้อโรคได้น้อยลงนะคะก็ต้องระวังในส่วนนี้รวมถึงการทานอาหารนะคะที่มีแคลเซียมและวิตามินดีเพียงพอเพื่อลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนในอนาคตนะคะแล้วเมื่อถึงอายุนะคะถ้าอายุคุณมากขึ้นก็จำเป็นต้องตรวจกระดูกพรุนค่ะรวมถึงถ้าเกิดคุยกับคุณหมอแล้วนะคะสามารถเปลี่ยนไปใช้ยากลุ่มอื่นที่ทำให้การใช้สเตียรอยด์ลดลงได้นะคะก็จะต้องคุยกับคุณหมอว่าจะลดสเตียรอยด์อย่างไรนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆเห็นปุ๊บกลัวสเตียรอยด์แล้วก็หยุดยาเลยนะคะอันนี้อันตรายสามารถทำให้เกิดภาวะขาดสเตียรอยด์เฉียบพลันแล้วก็นอนโรงพยาบาลได้เลยนะคะก็แนะนำว่าปรึกษาคุณหมอที่ดูแลประจำหรือว่ามาปรึกษาคุณหมอต่อมไรท่อแบบหมอก็ได้นะคะซึ่งหมอก็จะค่อยๆถอยยานะคะซึ่งหลายๆเคสเนี่ยถอยกันเป็นปีนะคะกว่าที่จะถอยหมดนะคะแล้วตอนถอยเนี่ยมันก็จะไม่สุขสบายจะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยนะคะมีเบื่ออาหารได้บ้างนะคะบางคนก็เป็นเยอะนะคะก็ทำให้ทางการถอยเนี่ยต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความเข้าใจค่ะก็สรุปนะคะการใช้สเตียรอยด์นะคะก็ยังจำเป็นอยู่ในหลายๆโรคนะคะแต่ก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันถ้าใครใช้อยู่นะคะก็ลองปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลดูนะคะว่าสามารถเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่นได้ไหมหรือถ้าเปลี่ยนไม่ได้จริงๆก็จะต้องดูแลตัวเองในคนไข้ที่ใช้สเตียรอยด์ค่ะสวัสดีค่ะ